สวัสดีค่ะทุกท่าน เรื่องราวที่แสงธรรมะนำใจเล่าเรื่องจะกล่าวต่อไปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสงครามระหว่างพระญาติของพระพุทธเจ้าเมื่อความเป็นอยู่ของปากท้องสำคัญกว่าความสัมพันธ์ของมนุษย์พระพุทธเจ้าจะหยุดสงครามนี้ด้วยวิธีใดและเรื่องนี้ยังเป็นตำนานพระพุทธรูปปางห้ามญาติอีกด้วยค่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะณนครกบิลพัสต์อันเป็นแว่นแคว้นที่ประทับของเจ้าสากยะซึ่งเป็นพระญาติฝ่ายพระพุทธบิดากับนครเทวทหะอันเป็นแว่นแคว้นที่ประทับอยู่ของเจ้าโกริยะซึ่งเป็นพระญาติฝ่ายพระพุทธมารดาทั้งสองนครนี้ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำโรหินีชาวนาของสองนครนี้อาศัยน้ำในแม่น้ำโรหินีนี้ทำนาร่วมกันมาโดยปกติสุขแม่น้ำโรหินีไหลผ่านเป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างแคว้นสากยะกับแคว้นโกริยะแคว้นทั้งสองได้เกิดกรณีพิพาทอันมีมูลเหตุจากการแย่งกันใช้น้ำจากแม่น้ำโรฮินีเพื่อทำการเกษตรต่อมาสมัยหนึ่งฝนแล้งน้ำน้อยน้ำในแม่น้ำโรฮินีเหลือน้อยชาวนาทั้งหมดต้องกั้นทำทดน้ำในแม่น้ำโรฮินีขึ้นมาทำนาแม้ดังนั้นแล้วน้ำก็ยังไม่พอพระญาติฝ่ายหนึ่งเป็นพระญาติฝ่ายพุทธบิดาปกครองกรุงกบิลพัสต์อีกฝ่ายหนึ่งเป็นพระญาติฝ่ายพุทธมารดาปกครองโกริยานครหรือเทวทหนครทั้งสองฝ่ายตั้งบ้านเมืองอยู่คนละริมฝั่งแม่น้ำโรฮินีแล้วเกิดพิพาทกันในปัญหาเรื่องน้ำที่ทดขึ้นทำนาเมื่อฝ่ายอยู่ทางเหนือน้ำทดน้ำจากแม่น้ำเข้านาฝ่ายทางใต้ก็ขาดน้ำเป็นเหตุให้มีการแย่งน้ำการทำนาขึ้นขั้นแรกก็เป็นการวิวาทกันเฉพาะเพียงบุคคลต่อบุคคลแต่เมื่อไม่มีการระงับด้วยสันติวิธีการวิวาทนั้นก็ลุกลามมากขึ้นจนถึงขั้นรวบรวมสมัครพรรคพวกเข้าไปปะทะกันและด่าว่ากระทบถึงชาติโคตรและลามปามไปถึงราชวงศ์ว่าไอ้พวกสุนัขจิ้งจอกสมสู่กันเองฝ่ายที่ถูกด่าว่าอย่างนี้เพราะต้นสกุลหลายชั่วคนมาแล้วได้อภิเษกสมรสกันเองระหว่างพี่ชายกับน้องสาวไอ้พวกขี้เรื้อนฝ่ายตรงกันข้ามที่ถูกด่าตอบอย่างนี้ก็เพราะต้นสกุลเป็นโรคเรื้อนถูกเนรเทศออกนอกเมืองไปอยู่ป่าในที่สุดกษัตริย์ผู้เป็นพระญาติของพระพุทธเจ้าทั้งสองเมืองก็ยกกำลังพลเข้าประชิดกันเพื่อแย่งน้ำโดยหลงเชื่อคำยุยงพูดเท็จของอมาตย์ที่กำลังเครียดแค้นมิทันได้วินิจฉัยให้ถ่องแท้แน่นอนว่าเมื่อเรื่องเล็กน้อยเช่นนั้นเกิดขึ้นควรจะระงับด้วยสันติวิธีแม้พระศาสดาทรงตรวจดูสัตว์โลกในเวลาใกล้รุ่งทอดพระเนตรเห็นหมู่พระญาติแล้วทรงดำริว่าเมื่อเราไม่ไปพวกญาติเหล่านี้จักฉิบหายการที่เราไปก็ควรดังนี้แล้วจึงเสด็จไปพระองค์เดียวเท่านั้นณท่ามกลางแม่น้ำโรฮินีพระญาติทั้งหลายเห็นพระศาสดาแล้วทิ้งอาวุธถวายบังคมครั้งนั้นพระศาสดาตรัสกับพระญาติเหล่านั้นว่ามหาบพิตรพวกท่านทะเลาะเรื่องอะไรกันพวกข้าพระองค์ไม่ทราบพระเจ้าข้าแล้วบัดนี้ใครจักทราบได้เล่าพวกข้าพระองค์ได้สอบถามกับอุปราชและเสนาบดีทราบว่าทะเลาะกันเพราะน้ำพระเจ้าข้าน้ำตีราคาเท่าไรมหาบพิตรมีราคาน้อยพระเจ้าข้ากษัตริย์ทั้งหลายราคาเท่าไรขึ้นชื่อว่ากษัตริย์ทั้งหลายหาค่ามิได้พระเจ้าข้าก็การที่ท่านทั้งหลายอย่างผู้กษัตริย์ซึ่งหาค่ามิได้ให้ฉิบหายเพราะอาศัยน้ำซึ่งมีประมาณน้อยควรแล้วหรือเมื่อต่างฝ่ายต่างได้ยินพระพุทธเจ้าตรัสแล้วพวกพระญาติทั้งหลายก็นิ่งเงียบไม่พูดไม่เถียงต่อไปจากนั้นพระพุทธเจ้าตรัสเตือนพวกพระญาติทั้งสองฝ่ายว่าพวกท่านทั้งหลายเป็นญาติพี่น้องกันแท้ๆเหตุใดจึงถึงกับจะฆ่าฟันกันเพียงเพราะเรื่องน้ำในแม่น้ำ
ถ้าวันนี้เราไม่มาห้ามไว้ก่อน เลือดของพวกท่านคงไหลท่วมน้ำในแม่น้ำไปแล้ว การกระทำเช่นนี้ไม่สมควรเลย พวกท่านยังเต็มไปด้วยความโกรธ ความพยาบาท ยังผูกเวรใส่กันอยู่ แต่เรานั้นไม่มีเวรกับใคร พวกท่านยังทุกข์ทรมานเพราะกิเลส เช่น ความโลภ ความโกรธ ความหลง แต่เราพ้นแล้ว พวกท่านยังดิ้นรนไขว่คว้าหาความสุขจากรูป เสียง กลิ่น รส และสิ่งสัมผัสทางโลก แต่เรานั้นไม่แสวงหาความสุขเช่นนั้นอีก ในหมู่มนุษย์ทั้งหลายที่ยังผูกเวรต่อกัน พวกเรานั้นไม่มีเวรอีกแล้ว เราจึงอยู่ด้วยความสงบ เย็นใจและเป็นสุขอย่างแท้จริง ในโลกนี้ ผู้คนมากมายยังโกรธกัน เกลียดกัน และผูกเวรใส่กันอยู่ แต่เรานั้นไม่มีเวร ไม่มีความพยาบาทต่อใคร ผู้คนส่วนมากยังมีแต่ความทุกข์ใจ ร้อนรุ่มเพราะความอยาก เพราะความไม่พอใจ เพราะปัญหาต่างๆ แต่ใจของเราสงบเย็นไม่มีความเดือดร้อน จึงเป็นอยู่อย่างสุขสบาย ผู้คนมากมายยังวิ่งวุ่นแสวงหาสิ่งต่างๆ อยากมี อยากได้ อยากเป็น แต่เรานั้นไม่มีความอยาก ไม่ดิ้นรน ไม่ไขว่คว้า จึงอยู่ได้อย่างสงบ สบายและพอเพียง เหตุการณ์ตอนนี้เป็นบทบาทสำคัญตอนหนึ่งของพระพุทธเจ้า เพราะเห็นความสำคัญนี้ คนรุ่นต่อมาจึงสร้างพระพุทธรูปขึ้นปางหนึ่งเป็นอนุสรณ์ที่เรียกกันว่า พระปางห้ามญาติ พระพุทธจริยาที่ทรงแสดงตอนนี้เป็นมงคล แสดงอานุภาพของพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง พุทธศาสนิกชนผู้หนักในธรรมเล็งเห็นเป็นคุณอัศจรรย์ยิ่งจึงได้สร้างพระพุทธรูปปางนี้ขึ้นเรียกว่าปางห้ามญาติพระพุทธรูปปางห้ามญาติเป็นพระพุทธรูปอยู่ในท่ายืนยกพระหัตถ์ขวาขึ้นตั้งฝ่าพระหัตถ์ยื่นออกไปข้างหน้าเสมอพระอุระอกเป็นกิริยาห้ามเป็นปางประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะบทสวดสำหรับพระพุทธรูปปางห้ามญาติหรือพระประจำวันเกิดวันจันทร์คือยันทุนนิมิตตังอวะมังคลันจะโยจาวนาโปสกุณสะสัทโธปาปักขโหทุสุปปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุโดยสวด15 จบต่อวันเพื่อเสริมสิริมงคลปัดเป่าอุปสรรคและเสริมเมตตาความสัมพันธ์ตรงส่วนนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะจบแล้วค่ะกับเรื่องพระพุทธเจ้าทรงห้ามพระญาติทำสงครามแย่งน้ำที่เกี่ยวข้องกับตำนานพระพุทธรูปปางห้ามญาติแต่เพียงเท่านี้หวังว่าจะมีประโยชน์สนุกและได้แง่คิดดีๆนะคะวันนี้ลาไปอีกเช่นเคยแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ